สวัสดีครับในคลิปนี้จะเป็นการสาธิตการใช้งานเครื่องวัดค่าการนำไฟฟ้าในน้ำซึ่งชื่อภาษาอังกฤษของตัวนี้ก็คือ Pure Water Meter สำหรับปุ่มกดและการใช้งานนะครับจะมีปุ่มกด Power ครับตรงนี้เป็นการเปิดปิดเครื่องปุ่มกด Hold เป็นการ Hold ค่าการวัดและปุ่มกด REC เป็นการบันทึกค่าการวัดแบบ Max Min สำหรับเซนเซอร์ครับอยู่ที่ส่วนปลายของตัวเครื่องครับตรงนี้นะครับเปิดปิดเครื่องในการกับปุ่ม Power ครับปุ่มกดโฮครับเป็นการโฮค่าการวัดนะครับเมื่อเรากดปุ่มโฮ1ครั้งครับจะมีสัญลักษณ์โฮที่หน้าจอนะครับสำหรับการยกเลิกการโฮค่าการวัดกดที่ปุ่มโฮ1ครั้งจะเป็นการกลับสู่การวัดแบบ Real Time ปุ่มกด REC เป็นการบันทึกค่าการวัดแบบ Max Min นะครับเมื่อเรากด1ครั้งเครื่องจะเริ่มบันทึกนะครับค่าการวัดสูงสุดต่ำสุดสำหรับการแสดงค่าการวัดสูงสุดครับเมื่อเรากดที่ปุ่ม REC 1ครั้งครับจะมีสัญลักษณ์ REC Max ที่หน้าจอนะครับตรงนี้นะครับหมายถึงการแสดงค่าการวัดสูงสุดนะครับส่วนนะครับถ้าต้องการให้ขึ้นแสดงค่าการวัดต่ำสุดครับให้เรากดที่ปุ่ม REC 1ครั้งครับจะเปลี่ยนจากนะครับ REC Max ให้เป็น REC Min ครับตรงนี้นะครับสังเกตหน้าจอสำหรับการออกจากฟังก์ชันการบันทึกค่าการวัดแบบสูงสุดต่ำสุดให้เรากดที่ปุ่ม REC ค้างไว้ครับสำหรับการ adjust variable นะครับจำเป็นต้อง adjust ในอากาศนะครับส่วนนะครับปุ่มกดในการ adjust ครับอันดับแรกครับปิดเครื่องในการกดปุ่ม power ก่อนครับเมื่อเราปิดเครื่องครับให้เรากดที่ปุ่ม hold และปุ่มกด power นะครับ2ปุ่มพร้อมกันนะครับเมื่อเครื่องเปิดครับให้เรากดที่ปุ่มนะครับ hold 1ครั้งครับจะมีสัญลักษณ์ hold ขึ้นมานะครับแล้วก็กดที่ปุ่ม REC 1ครั้งครับจะเป็นคำว่าแคลขึ้นมาคือการแคลิเบตนะครับคือแอดจัสต์ไว้เป็น0นะครับแล้วก็ปล่อยจนกว่าเครื่องจะมีสัญลักษณ์คือ N หมายถึงการสิ้นสุดการแคลิเบตนะครับ N นะครับหมายถึงการแอดจัสต์ variable อย่างสมบูรณ์นะครับต่อไปจะเป็นตัวอย่างนะครับการสาธิตการใช้งานดูนะครับจะมีน้ำตัวอย่างในการวัดค่าการนำไฟฟ้านะครับอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็ขอจบการสาธิตนะครับการใช้งานเครื่องวัดการนำไฟฟ้าในนาเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอครับありがとうございました